สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Read Aloud นะคะก็พอดีไปเห็นหนังสือรีพรินท์ปกใหม่ของ Agatha Christie นะคะของสำนักพิมพ์ Word Publishing ค่ะปรากฏว่าปกสวยมากคือแบบว่าเห็นแล้วหวั่นไหวนะคะมีแล้วต้องมีอีกขนาดมีเซตปกเก่าซึ่งจริงๆก็ชอบปกเก่าเหมือนกันเนี่ยก็ยังรู้สึกอยากได้เลยค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเซตรีพรินท์ปกใหม่ของ Agatha Christie ที่สำนักพิมพ์ Word Publishing ออกมารอบนี้มีอะไรกันบ้างค่ะแล้วเซตที่รีพรินท์ใหม่นี้นะคะเป็นหนังสือเซตขึ้นหิ้งของ Agatha Christie เลยค่ะก็ส่วนตัวเป็นเล่มที่ชอบมากๆถึงมากที่สุดของ Agatha เลยนะคะจริงๆไม่ใช่แค่ตัวเองนะคะแต่ถ้าพูดถึงหนังสือท็อป 5 หนังสือที่มีคนชอบมากที่สุดของ Agatha Christie เนี่ยก็จะต้องมีเล่มเหล่านี้ติดอยู่แน่นอนค่ะหนังสือ5อันดับแรกของ Agatha Christie ที่ว่ากันว่ามีคนชอบมากที่สุดนะคะก็มี 1. The Murder of Roger Ackroyd 2. นะคะ And Then There Were None 3. นะคะ Death on the Nile ค่ะ4. นะคะ ABC Murders ค่ะและ 5. The Murder on the Orient Express ค่ะซึ่ง4เรื่องในนี้นะคะก็มีอยู่ในเซตรีพรินท์ใหม่ของสำนักพิมพ์ Word Publishing ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นขอทายเลยนะคะว่าเรื่องที่5เนี่ยจะต้องเป็นเรื่อง The Murder of the Orient Express ที่กำลังจะรีพรินท์แน่ๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครอยากเริ่มอ่านงานของ Agatha Christie นะคะเซตนี้ก็จะเป็นเซตที่แนะนำอย่างแรงเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมารีวิว4เรื่องนี้ให้ฟังกันนะคะมาเริ่มกันที่เล่มแรกเลยนะคะกับเรื่องนี้ค่ะ And Then There Were None หรือว่าจนศพสุดท้ายค่ะถ้าพูดถึงงานของ Agatha Christie นะคะเธอมียอดขายรวมมากกว่า 2,000 ล้านเล่มตาม Guinness World Record ค่ะและถ้าพูดถึงงานที่เป็น Masterpiece ของเธอนะคะก็คือเรื่องนี้เลยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดังที่สุดแล้วก็มียอดขายสูงที่สุดกว่า 100 ล้านเล่มค่ะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังสือนิยายสืบสวนสอบสวนอีกมากมายนะคะอย่างเช่นเรื่องฆาตกรรมในบ้านสิบเหลี่ยมค่ะซึ่งถ้าเราย้อนไปนะคะเรื่องนี้เขียนขึ้นมาตั้งแต่ปี 1939 ค่ะก็โอ้โหสมัยนั้นเนี่ยคิดพล็อตแบบนี้ได้ยังไงนะคะเก่งมากๆเลยค่ะและเรื่องนี้ด้วยความที่ดังมากๆนะคะในบ้านเราเองก็มีการแปลอยู่หลายสำนวนมากๆเลยค่ะทั้งในชื่อเรื่องว่าตายยกเกาะฆาตกรรมยกเกาะปริศนา10ตุ๊กตาอินเดียนะคะหรือว่าตุ๊กตาอาถรรพ์ค่ะแต่ว่าเล่มที่ได้อ่านส่วนตัวของเรานะคะก็คือเรื่องนี้ค่ะที่เป็นผลงานแปลของแพรวสำนักพิมพ์นะคะโดยคุณขีดขินจินดานันท์ค่ะซึ่งก็เป็นสำนวนการแปลเล่มเดียวกับเรื่องนี้ที่เป็นฉบับรีพรินท์ค่ะก็ถ้าใครอยากอ่านงานของ Agatha Christie เนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่อยากจะแนะนำเลยค่ะเนื้อเรื่องคร่าวๆก็มีอยู่ว่าในหน้าร้อนปี 1930 ที่เมืองเดวอนประเทศอังกฤษนะคะคน10 คนนะคะที่หลากหลายทั้งเพศอายุนะคะแล้วก็วัยเนี่ยได้มารวมตัวกันนะคะโดยที่ทั้ง10 คนเนี่ยจู่ๆก็ได้รับจดหมายเชิญนะคะจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามค่ะให้ไปเที่ยวพักร้อนบนเกาะส่วนตัวแห่งหนึ่งนะคะทั้ง10 คนเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะคะว่าทำไมตัวเองถึงได้รับเชิญนะคะแล้วก็ใครเป็นผู้เชิญกันแน่ค่ะและเมื่อพวกเขาไปถึงคฤหาสน์บนเกาะนะคะเขาก็ค้นพบว่าตัวเองเนี่ยถูกตัดขาดจากโลกภายนอกค่ะและในห้องของพวกเขาทั้ง10 คนนะคะก็มีเพลงพื้นบ้านเนี่ยแขวนอยู่ในห้องด้วยค่ะและเนื้อเพลงก็หลอนมากๆเลยนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กน้อยชาวอินเดียนะคะ10 คนที่ทยอยถูกฆ่าตายไปทีละคนด้วยวิธีการที่แตกต่างกันค่ะและแน่นอนว่าเมื่อมาถึงตรงนี้นะคะทุกคนก็ทราบกันดีว่าเรื่องราวที่ตามมาก็คือเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องบนเกาะปิดตายที่หลายคนเนี่ยคุ้นเคยกันดีค่ะแล้วก็มีเรื่องนี้เนี่ยเป็นต้นตำรับนี่เองค่ะหนังสือแนวนี้นะคะปกติตัวละครจะเยอะมากนะคะอย่างเรื่องนี้เนี่ยก็ปาไปแล้ว10 คนนะคะก็คือเปิดมาหน้าแรกเนี่ยก็ต้องท่องจำกันเลยนะคะว่าใครเป็นใครแต่ข้อดีก็คือมีผู้ต้องสงสัยเยอะดีค่ะทำให้ทายกันไปเรื่อยนะคะว่าใครที่เป็นฆาตกรตัวจริงกันแน่นะคะแต่ปกติแล้วเวลาเราอ่านงานอื่นๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะค่อยๆเริ่มตัดช้อยใช่ไหมคะเพราะว่าคนจะเริ่มทยอยตายไปทีละคนก็ใครที่ตายไปเนี่ยก็ไม่ใช่ฆาตกรแน่นอนแต่สำหรับเรื่องนี้นะคะตามชื่อเรื่องเลยค่ะจนศพสุดท้ายเพราะฉะนั้นแล้วใครที่เป็นฆาตกรกันแน่นั่นคือสำหรับงานที่เป็น Who Done It เนี่ยเล่มนี้ก็เลยถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะแล้วก็เลยไม่แปลกใจเลยที่หลายคนเนี่ยยกให้เป็นงาน Masterpiece ของ Agatha Christie ค่ะมาต่อกันที่เรื่องที่2เลยค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเล่มที่เราชอบมากที่สุดของ Agatha Christie เลยค่ะและเรื่องนี้ก็คือฆาตกรรม Roger Ackroyd หรือว่า The Murder of Roger Ackroyd ปี 1926 ค่ะเล่มนี้นะคะเก่ากว่า And Then There Were None อีกค่ะเพราะว่าเขียนในปี 1926 นะคะแต่ว่าอ่านตอนนี้เนี่ยก็ยังอินอยู่เลยนะคะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเราอ่านโดยที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะคะไม่เหมือนเรื่องจนศพสุดท้ายที่แบบมันดังมากซะจนยังไงก็ต้องเคยได้ยินเรื่องราวมาก่อนแน่นอนนะคะพออ่านแบบไม่รู้อะไรเลยนะคะเรื่องนี้พออ่านถึงตอนจบปุ๊บถึงกับต้องร้องวอดคือแบบอึ้งมากค่ะคันปากอยากเล่าแต่ว่าขอแนะนำเลยนะคะว่าเรื่องนี้อย่าไปอ่านหรือฟังสปอยที่ไหนเด็ดขาดนะคะต้องลองไปอ่านเองค่ะเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องของนักสืบแอกูปัวโรค่ะก็
การเล่าเรื่องเนี่ยสำนวนการเล่าเรื่องค่อนข้างที่จะเบาสมองนะคะแบบมีแฝงมุกตลกเป็นระยะนะคะทำให้อ่านเพลินมากเลยค่ะเรื่องนี้และที่สำคัญนะคะก็คือการไขคดีที่ยอดเยี่ยมค่ะจนหนังสือเรื่องนี้เนี่ยได้รับยกย่องว่าเป็นหนังสืออาชญานิยายที่ยอดเยี่ยมที่สุดจากสมาคมนักเขียนนิยายอาชญากรรมค่ะเรื่องย่อมีอยู่ว่าโรเจอร์แอคคอยนะคะที่เป็นเศรษฐีผู้ร่ำรวยเนี่ยได้เสียชีวิตลงในคฤหาสน์ของตัวเองหลังรับประทานอาหารเย็นค่ะการฆาตกรรมเนี่ยเกิดขึ้นในคฤหาสน์หลังนี้นะคะโดยที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีคนมากมายนะคะทั้งคนในบ้านเลขาส่วนตัวนะคะพ่อบ้านเพื่อนสนิทแล้วก็สาวใช้ค่ะพอเล่าเรื่องแบบนี้นะคะตามท้องเรื่องเนี่ยทุกคนก็คงจะนึกไปถึงการฆาตกรรมในที่ปิดตายใช่ไหมคะแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยคฤหาสน์หลังนี้มันไม่ใช่ที่ปิดตายค่ะเพราะว่ามันมีคนนอกสามารถเข้าออกได้นะคะซึ่งส่วนตัวก็ชอบตรงนี้แหละค่ะเพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นในที่ปิดตายตลอดเวลานะคะพอมันเป็นคดีที่มันมีคนนอกสามารถเข้ามาได้เนี่ยทำให้คดีมันซับซ้อนมากขึ้นเพราะว่ามันอาจจะเป็นใครก็ได้ค่ะตรงนี้ก็ต้องขอชื่นชมอากาธาคริสตี้นะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฆาตกรรมที่ปิดตายหรือไม่ปิดตายเนี่ยเธอก็ทำได้ยอดเยี่ยมทั้งหมดเลยค่ะฆาตกรรมโรเจอร์แอคคอยนะคะก็ดำเนินเรื่องไปตามธรรมเนียมเลยค่ะก็คือนักสืบคนดังของเรานะคะแอกูโปโรก็ได้เข้ามาร่วมสืบคดีนี้ด้วยค่ะเขาก็ใช้วิธีถนัดของเขานะคะก็คือสำรวจจุดเกิดเหตุพูดคุยกับพยานทั้งในและก็นอกเหตุการณ์นะคะแล้วก็มองสังเกตในสิ่งที่คนทั่วไปเนี่ยไม่เห็นนะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วค้นพบว่าฆาตกรมีเพียงแค่หนึ่งเดียวค่ะก็เป็นการไขคดีที่ยอดเยี่ยมมากๆของนักสืบแอกูโปโรนะคะก็เล่มนี้บอกเลยนะคะว่าอย่าไปอ่านหรือฟังสปอยที่ไหนเด็ดขาดนะคะไปลองอ่านเองนะคะเล่มนี้คือเป็นเล่มที่สุดยอดมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นเล่มที่เราชอบมากที่สุดเลยค่ะส่วนตัวนะคะสำหรับเรื่องฆาตกรรมโรเจอร์แอคคอยเนี่ยก็ได้อ่านครั้งแรกจากฉบับปกเก่าของแพรวสำนักพิมพ์นะคะก็คือเป็นสำนวนแปลเล่มนี้นะคะซึ่งก็เป็นสำนวนเดียวกับเล่มฉบับปกใหม่ด้วยค่ะก็ไปหาซื้อแล้วก็ไปอ่านกันได้นะคะเล่มถัดมานะคะเล่มที่3ก็ยังคงเป็นซีรีส์ของนักสืบแอกูโปโรอยู่ค่ะเล่มนี้ชอบเพราะว่ามันมีความพิเศษแล้วก็แตกต่างจากเรื่องอื่นๆนะคะเพราะว่าเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องค่ะแล้วก็ไม่ใช่การฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะก็เรื่องนี้ก็คือฆาตกรรม ABC หรือว่า The ABC Murders ค่ะเหมือนเดิมค่ะก็ที่ได้อ่านก็เป็นสำนวนการแปลของฉบับหน้าปกเก่าของแพรวสำนักพิมพ์นะคะก็คือเป็นสำนวนเดียวกันเรื่องย่อมีอยู่ว่าแอกูโปโรนะคะได้รับจดหมายขู่ว่าจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นค่ะโดยมีการระบุสถานที่นะคะแล้วก็วันเกิดเหตุไว้เรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็ลงท้ายลายเซ็นด้วยว่าชื่อ ABC ค่ะและที่สำคัญก็คือเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นจริงตามวันแล้วก็สถานที่ที่ระบุไว้ในจดหมายเลยค่ะหลังจากที่คดีแรกนะคะจบลงนะคะจดหมายฉบับถัดไปเนี่ยก็ตามมานะคะแล้วก็ทำให้ครั้งนี้เนี่ยแอกูโปโรต้องเจอกับฆาตกรต่อเนื่องซึ่งอาจจะเป็นใครก็ได้ค่ะไม่ใช่คนที่อยู่ในเมืองเล็กๆเดียวกันนะคะหรือว่าคนที่อยู่ในสถานที่ปิดตายเหมือนอย่างที่เราแล้วมาค่ะพอเป็นฆาตกรต่อเนื่องแบบนี้นะคะก็เลยมืด8ด้านเลยค่ะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแอกูโปโรเขาก็จะสืบคดีจากคนที่ใกล้ชิดกับเหยื่อใช่ไหมคะพอมาเป็นอย่างนี้เนี่ยพอเราไม่ทราบแรงจูงใจอะไรเลยนะคะเหยื่อจะเป็นใครก็ได้ที่ตรงตามรูปแบบการฆาตกรรมนะคะซึ่งการฆาตกรรมในครั้งนี้รูปแบบก็จะมีอยู่ว่าเป็นการฆาตกรรมตามชื่อคนแล้วก็ชื่อเมืองเนี่ยไล่ไปจาก A B และ C ค่ะก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้นะคะแปลกใหม่ดีค่ะเพราะปกติแล้วเนี่ยนักสืบแอกูโปโรนะคะเขาก็จะคอยเดินถามแล้วก็คอยสัมภาษณ์คนนั้นคนดีที่เกี่ยวข้องกับเหยื่อเพื่อหาแรงจูงใจเพื่อที่จะได้ไปหาตัวฆาตกรใช่ไหมคะแต่คราวนี้เนี่ยเหยื่อมันจะเป็นใครก็ได้จริงๆค่ะที่บังเอิญถึงข่าวซวยนะคะพอดีชื่อตัวอักษรเนี่ยขึ้นต้นด้วยตัวอักษรที่ฆาตกรกำลังต้องการพอดีค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็เลยเป็นคดีที่ค่อนข้างยากสำหรับแอกูโปโรค่ะแต่สุดท้ายนะคะเรื่องนี้ก็ยังคงเสน่ห์ของนักสืบแอกูโปโรอยู่ค่ะกับการสังเกตมองเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คนมองข้ามนะคะแล้วก็ความสามารถในการเชื่อมโยงเรื่องราวเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็สามารถเปิดโปงตัวฆาตกรได้ในที่สุดค่ะเล่มนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบนะคะนอกจากความพิเศษเรื่องคดีฆาตกรรมต่อเนื่องแล้วเนี่ยก็คือเรื่องนี้เป็นการเล่าเรื่องผ่านผู้กองเฮสติงนะคะซึ่งก็เป็นเพื่อนรักของแอกูโปโรค่ะทำให้เวลาพูดคุยกันเนี่ยเขาก็จะมีช่วงแบบต่อล้อต่อเถียงหรือว่าแซวกันไปกันมาของ2คนนี้นะคะก็เลยรู้สึกว่ามันเพลินๆตลกดีนะคะแล้วก็ไม่เคร่งเครียดจนเกินไปค่ะเล่มที่4นะคะเล่มสุดท้ายก็ยังคงอยู่กันที่ซีรีส์ของนักสืบแอกูโปโรนะคะก็คือเรื่องนี้ค่ะ Death on the Nile หรือว่าฆาตกรรมบนลำน้ำไนล์ค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยนะคะก็ในชื่อเรื่องเดียวกัน Death on the Nile ค่ะซึ่งก็เป็นภาพยนตร์เรื่องที่2ในซีรีส์ของแอกูโปโรนะคะต่อจากเรื่อง The Murder on the Orient Express ค่ะพอพูดถึงว่าเรื่องนี้นะคะถูกหยิบยกไปทำเป็นภาพยนตร์นะคะก็ต้องการันตีได้เลยว่าหนังสือเนี่ยจะต้องสนุกแน่นอนแล้วก็มีวัตถุดิบที่นำไปเล่าเรื่องให้สนุกได้ซึ่งก็เป็นตามนั้นจริงๆค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีฉากแอคชั่นที่มากกว่าเรื่องอื่นๆนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะสนุกแอคชั่นทีเดียวค่ะก็เคยทำคลิปยาวๆรีวิวทั้งหนังสือแล้วก็หนังด้วยนะคะก็ถ้าใครสนใจก็สามารถกลับไปดูคลิปได้เลยค่ะ
เรื่องย่อสั้นๆของเรื่องนี้นะคะก็มีอยู่ว่าคู่สามีภรรยาเข้าใหม่ประมันนะคะแล้วก็เป็นเศรษฐีที่แบบรวยมากๆด้วยเนี่ยเขาไปฮันนีมูนนะคะล่องเรือสำราญไปตามแม่น้ำไนล์ค่ะทริปที่น่าจะมีความสุขนะคะแต่กลับจบลงด้วยโศกนาฏกรรมค่ะและนักสืบแอกูโปโลเนี่ยก็บังเอิญล่องเรือสำราญอยู่ในทริปนี้ด้วยค่ะก็เลยทำให้เขาต้องออกลงมาไขคดีฆาตกรรมในครั้งนี้ค่ะเล่มนี้ชอบนะคะเพราะว่าสนุกค่ะมีฉากแอคชั่นโฉงฉางมากกว่าเรื่องอื่นๆนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเดินไปสัมภาษณ์คุยกับคนทีละคนนะคะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยดำเนินเรื่องได้ค่อนข้างสนุกค่ะแล้วก็ส่วนตัวที่ชอบนะคะนอกจากว่าเราจะต้องมาหาว่าคนร้ายคือใครหรือว่า who done it แล้วนะคะยังต้องตอบคำถามด้วยว่า how done it ค่ะก็คือคนร้ายเนี่ยทำการฆาตกรรมได้ยังไงนะคะซึ่งพอเฉลยออกมาแล้วแบบโอ้โหประทับใจอ่ะเพราะว่าที่แอกูโปโลทราบเนี่ยว่าเขาทำได้ยังไงมันเกิดจากคำให้การของคนบนเรือนะคะซึ่งเป็นจุดที่แบบเล็กน้อยมากๆที่เราอ่านกันแบบผ่านไวๆนะคะแต่ปรากฏว่ามันกลายเป็นจุดใหญ่ที่ทำให้ช่วยไขปริศนาบนเรือได้ค่ะก็เรียกได้ว่าคิดมาดีนะคะแล้วก็เก็บรายละเอียดครบค่ะเรื่องนี้นะคะตัวละครเยอะมากทำให้คำให้การเนี่ยก็ยิ่งเยอะขึ้นมาอีกนะคะแต่ว่าทั้งทุกคนแล้วก็ทุกคำให้การเนี่ยมันมีผลสำคัญที่ทำให้ช่วยไขปริศนาได้ค่ะก็ส่วนตัวเรื่องนี้อ่านสนุกเฉลยก็ดีนะคะครบครันกลมกล่อมก็เป็นอีกหนึ่งเล่มที่ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงหยิบยกไปทำเป็นภาพยนตร์นะคะแล้วก็ตัวหนังเองเนี่ยก็ทำได้ดีด้วยค่ะและนี่ก็คือ4เล่มใหม่นะคะซึ่งเป็นฉบับรีพรินท์เปลี่ยนปกอะค่ะแล้วก็เป็นหนังสือที่หลายคนเนี่ยยกให้เป็นงานที่ชอบมากที่สุดของอากาธาคริสตี้ด้วยนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเล่มที่ทุกคนชอบมากๆเหมือนกันที่อยู่ในท็อป5นะคะก็คือเรื่องนี้ค่ะฆาตกรรมบนรถด่วน Orient Express หรือว่า Murder on the Orient Express ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยฉบับปกใหม่รีพรินท์เนี่ยยังไม่ออกมาก็แอบหวังมากๆนะคะว่าจะมีรีพรินท์ปกใหม่ออกมาจะได้เข้าเซตกับอีก4เล่มที่เหลือนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยส่วนตัวก็เป็นเล่มที่ชอบมากๆติดท็อป5เช่นเดียวกันค่ะจริงๆงานของอากาธาคริสตี้นะคะที่แพลวสำนักพิมพ์เคยปริ้นออกมาเนี่ยก็มีหลายเรื่องมากเลยนะคะก็อย่างเช่นเรื่องลึกลับที่สไตล์นะคะแล้วก็เหตุปริศนาที่บ้านเอ็นเฮาส์นะคะหรือฆาตกรรมบ้านพักสีเลือดนะคะหรือมีนัดกับมัจจุราชค่ะฆาตกรรมลอร์ดเอสแวร์นะคะแล้วก็ทันบริสุทธิ์ค่ะก็เดี๋ยวลองติดตามดูนะคะว่าสำนักพิมพ์ Word Publishing เนี่ยซึ่งจริงๆก็คือเป็นสำนักพิมพ์ในเครือเดียวกันนะคะเขาจะรีพรินท์เรื่องไหนใหม่ๆออกมาบ้างนะคะเพราะว่าปกใหม่เนี่ยบอกเลยว่ามันคู่ควรแห่งการสะสมมากๆเลยค่ะเพราะว่าหน้าปกสวยมากๆจริงค่ะแล้วก็อยากได้บ็อกเซตมากเลยค่ะตอนนี้ก็ไปหาซื้อก็ได้นะคะ4เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ขึ้นหิ้งของอัคราคริสตี้ที่แนะนำให้อ่านกันเลยค่ะค่ะแล้ววันนี้ก็เป็นเรื่องราวของผลงานของอากาธาคริสตี้นะคะซึ่งเธอถือเป็นราชินีอาชญานิยายเลยค่ะก็ถ้าใครชอบนิยายอาชญากรรมนะคะหรือว่านิยายฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนเนี่ยงานของอากาธาคริสตี้ก็เป็นงานที่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยค่ะเพราะว่าเธอเป็นคนที่เขียนหนังสือได้เก่งมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะเธอมีผลงานยอดขายรวมทั้งสิ้นเนี่ยติด World Guinness Book นะคะด้วยยอดขายกว่า 2,000 ล้านเล่มค่ะก่อนจากกันนะคะก็ถ้าใครเป็นแฟนของอากาธาคริสตี้เหมือนกันนะคะก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะว่าชอบเรื่องไหนของอากาธาคริสตี้บ้างค่ะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Read Aloud ด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ลาไปก่อนค่ะ